ชีวิตผู้ค่าให้นำมาแต่สิ่งดีก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลาตั้งนะโมขึ้นมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาย่อคาถาหลวงปู่ขึ้นภาวนาพลิกชะตาให้โลกทีราหูโสริยังจัน